สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 by ครูบีมค่ะหนังสือเรียนที่เราจะใช้กันในวันนี้คือหนังสือวิทยาศาสตร์ป .1 เล่ม 1 เช่นเดิมค่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือพืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆค่ะเรามาสำรวจพืชและสัตว์กันเลยนะคะเมื่อลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราจะพบพืชและสัตว์หลากหลายชนิดเลยอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ต่างๆในสภาพแวดล้อมในแต่ละบริเวณนั้นจะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์แตกต่างกันไปหากบริเวณใดมีการเปลี่ยนแปลงไปก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยค่ะเรามาดูพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณสระน้ำกันนะคะในรูปนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีพืชและสัตว์มากมายเลยเช่นต้นทูบฤาษีปลาบัวกบกุ้งหอยแล้วก็สาหร่ายค่ะต่อไปเรามาดูพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้ากันนะคะในรูปของเราก็จะมีต้นไม้มีพุ่มไม้ที่เกิดอยู่ใต้ต้นของต้นไม้นะคะแล้วก็มีหญ้าซึ่งจะเกิดอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีสัตว์ชนิดต่างๆเช่นวัวและควายค่ะสัตว์ที่พบในบริเวณใต้ดินนะคะก็จะคือไส้เดือนค่ะแล้วก็เป็นพวกมดค่ะพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณสวนหย่อมก็จะมีหญ้าต้นไม้ต่างๆพุ่มไม้แล้วก็ดอกไม้สัตว์ก็จะมีอย่างเช่นกระรอกแล้วก็ผีเสื้อค่ะเรามาดูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชต่างๆกันนะคะไปกันเลยสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ในบริเวณป่าไม้จะเป็นที่อยู่อาศัยของกวางช้างเสือนอกจากนี้ยังพบพืชและสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในป่านะคะต่อไปเรามาดูสภาพแวดล้อมในบริเวณแหล่งน้ำกันนะคะที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆเช่นกันเช่นปลากุ้งบัวแล้วก็สาหร่ายค่ะยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยในบริเวณบ่อน้ำใกล้ๆบ้านของนักเรียนอาจจะมีพวกกบอยู่ก็ได้นะคะนักเรียนคงเคยเห็นกันค่ะต่อไปในสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหารของพืชและสัตว์ในบริเวณทุ่งหญ้ามีหญ้าเป็นแหล่งอาหารของวัวซึ่งธาตุอาหารในดินเนี่ยเป็นแหล่งอาหารของพืชค่ะซึ่งวัวก็จะกินหญ้าเพื่อเป็นอาหารอีกทีค่ะต่อไปในสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์ตามชายหาดจะเป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลค่ะนอกจากนั้นต้นไม้ก็ยังเป็นแหล่งทำรังของนกค่ะต่อไปสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ต่างๆก็คือปะการังซึ่งเป็นแหล่งหลบภัยของปลาและกุ้งค่ะนักเรียนเคยไปทะเลกันอยู่แล้วนะคะต่อไปหลังจากจบวิดีโอนี้เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะในแบบฝึกหัดท้ายบทคำชี้แจงให้นักเรียนสำรวจสิ่งต่างๆรอบๆบ้านของนักเรียนนะคะที่เป็นทั้งพืชและสัตว์อย่างละ1ชนิดค่ะให้วาดภาพประกอบและเขียนอธิบายลักษณะภายนอกของพืชและสัตว์นั้นๆค่ะอย่างเช่นในกรอบที่1ให้นักเรียนวาดสิ่งมีชีวิตเกี่ยวกับพืชนะคะแล้วระบุชื่อว่าเป็นพืชอะไรและอธิบายลักษณะด้วยนะคะในกรอบที่2ให้นักเรียนระบุชนิดของสัตว์ค่ะหลังจากจบการดูวิดีโอแล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะคะคุณครูรออยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะบ๊ายบาย